ความดี ความงาม ความบริสุทธิ์คือสิ่งสำคัญที่สุดในงานศิลปะถ้อยคำสั้นหากจริงแท้และลึกซึ้งที่กล่าวถึงศิลปะของอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตเพชรน้ำเอกแห่งประติมากรรมร่วมสมัยของไทยงานศิลปะจึงไม่ใช่แค่มีฝีมือเพียงอย่างเดียวทว่าศิลปินจะต้องมีความซาบซึ้งต่อสรรพสิ่งที่นำมาถ่ายทอดสู่ผลงานนั้นเกือบ60 ปีที่ชำเรืองวิเชียรเขตประติมากรคนสำคัญของไทยได้ถ่ายทอดชีวิตและความรู้สึกนึกคิดสู่งานประติมากรรมโดยรูปแบบการสร้างงานศิลปะที่คลี่คลายจากรูปทรงมนุษย์สู่สรรพสิ่งในธรรมชาติแล้วลดทอนรายละเอียดต่างๆให้เหลือเพียงความเรียบง่ายจนกลายเป็นประติมากรรมแนวนามธรรมในที่สุดงานของอาจารย์เนี่ยนะครับโครงสร้างของประติมากรรมเนี่ยอาจารย์จะมีความแข็งแกร่งมีความหนักแน่นนะครับซึ่งมันเป็นโครงร่างสำคัญที่ทำให้ความอ่อนโยนความนุ่มนวลเนี่ยมันมีพลังงานประติมากรรมของท่านเนี่ยเป็นงานคลี่คลายจากธรรมชาติมาเป็นงานสมัยใหม่ท่านจะเน้นที่วอลลุ่มและปรัชญาเป็นส่วนใหญ่การผสมผสานระหว่างรูปทรงที่เป็นจิโอเมตริกหรือออร์แกนิกหรือรูปทรงที่ผสมผสานกับรูปทรงที่เป็นจินตนาการนะครับก็เกิดลักษณะงานผลงานใหม่ๆคืออาจารย์ชำเลืองนี่เป็นคนเปิดเผยนะแล้วก็สำหรับรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็อาจารย์เสมอต้นเสมอปลายคือไม่มีทีท่าว่าจะทำตัวเป็นแบบศิลปินใหญ่หรืออะไรเงี้ยอาจารย์จะสเก็ตงานของอาจารย์เนี่ยเป็นประจำนะในห้องทำงานอาจารย์จะมีรูปสเก็ตเล็กๆต้นแบบนะฮะเพื่อหาแนวความคิดของท่านเป็นคนรูปร่างไม่สูงใหญ่หรอกแต่ท่านแข็งแรงนะคือหมายว่าความแข็งแรงท่านเหมือนนักกล้ามเป็นคนหนุ่มที่เหมือนนักกีฬาทั่วๆไปนะชำเรืองวิเชียรเขตเกิดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2474 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นบุตรของกรมสมุบัญชีนายกลมวิเชียรเขตและนางนวลจันทร์คารสินจากวัยเยาว์ณโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสันเด็กชายชำเรืองวิเชียรเขตไม่รู้จักศิลปะมากไปกว่างานฝีมือที่ต้องส่งให้ทันในวิชาวาดเขียนหากวิถีชีวิตชนบทแถบอีสานในบ้านเกิดและความช่างสังเกตทำให้ชำเรืองได้ซึมซับธรรมชาติอันงดงามที่อยู่ล้อมรอบตัวและหล่อหลอมเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำงานศิลปะจนฉายแววความสามารถด้านการปั้นมาตั้งแต่เยาว์วัยเรียนมัธยมในเมืองครูที่สอนศิลปะจบมาจากพ่อช่างเวลาทำงานศิลปะผมก็ทำได้ไวเสร็จก็ได้เล่นได้เด็กนะให้เขียนรูปเพ้นรูปก็ทำได้ไวให้ปั้นรูปอะไรเงี้ยก็ครูเคยให้ปั้นครูเคยให้ปั้นปากนะปั้นปากให้กับแป้นดินเรียบๆผมก็ปั้นจะได้มันปากไม่แบนมันโค้งนะผมก็ดัดพื้นให้มันโค้งกลมมันปากมันจะโค้งแล้วครูก็เก็บไว้เป็นตัวอย่างไปดูที่โต๊ะครูเห็นเก็บงานของผมไม่ชิ้นเดียวก็เลยสงสัยครูคงเห็นมันพิเศษไปไม่เหมือนใครป
ปีพุทธศักราช 2491 ชำเรืองวิเชียรเขตย้ายเข้ามาศึกษาในกรุงเทพเพื่อศึกษาวิชาพละและวิชากฎหมายที่สนใจแต่คำแนะนำจากเพื่อนชำเรืองจึงเบนเข็มชีวิตเข้าเรียนที่โรงเรียนเพาะช่างเป็นเวลา 2 ปี คือผมเล่นยิมเก่งที่เรียนมัธยมนะพระนักศึกษาก็อยากเรียนแล้วก็ธรรมศาสตร์ก็อยากเรียนก็เลยไปเข้าม.7 พอเรียนม.7 อยู่ได้อาทิตย์กว่าเพื่อนที่พ่อช่างมาชวนบอกพ่อช่างเปิดรอบ 2ผมก็เลยรีบลาออกจากม.7 ที่เรียนไม่ได้แค่7 วันไปเข้าพ่อช่างรอบ 2แล้วก็พอจบพ่อช่างปีที่ 2จะมีสิทธิ์มาต่อมหาวิทยาลัยศิลปากรแต่ผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเคยมีความคิดไม่รู้ว่ามีมหาวิทยาลัยศิลปากรพอจบปี 2ก็กลับไปเยี่ยมบ้านพอกลับมาได้ข่าวว่าเพื่อนไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยศิลปากรจากันอาจารย์ทวีนันทขว้างท่านเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์ท่านเป็นอาจารย์สอนที่พ่อช่างก็เลยพาผมไปพบอาจารย์ศิลป์ที่ห้องบอกอาจารย์บ้านเขาอยู่ไกลเขากลับมาไม่ทันอาจารย์ศิลป์ท่านก็มองหน้าหน่อยบ้านอยู่ไกลกับมาแต่ก็เลยประกาศสอบรอบ 2ครับก็บังเอิญทั้งสองที่เพราะช่างรอบ 2ศิลปากรก็รอบ 2ครับเส้นทางบนถนนสายศิลปะได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังเมื่อชำเรืองวิเชียรเขตเข้าศึกษาที่คณะจิตรกรรมและประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรรุ่นที่ 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2493 ชำเรืองเลือกเรียนประติมากรรมด้วยใจรักงานปั้นเพราะสามารถสัมผัสและมองเห็นผลงานได้รอบตัวทำให้ถ่ายทอดความคิดได้อย่างเต็มที่ซึ่งณที่นี้ได้บ่มเพาะความสนใจทางศิลปะและงานประติมากรรมซึ่งต่อมากลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตก็พอเข้าศิลปากรก็เรียนเข้มตั้งแต่ปี 1 ปี 2 ปี 3นะแรกๆก็อาจจะให้รอบรูปนูนต่ำพอลอกลอยตัวบ้างรูปโบราณหล่อพาสเตอร์มานะเป็นแบบนะแล้วก็ปั้นจากคนจริงบ้างแต่พอปี 4 ปี 5แยกใครจะเรียนเพ้นก็เพ้นปั้นก็ปั้นภาพพิมพ์ก็ภาพพิมพ์ภาพไทยก็ภาพไทยถ้าใครมีนิสัยทางปั้นก็ไปเรียนปั้นอาจารย์ศิลป์ท่านก็เห็นแววผมมีพื้นฐานมีแววทางปั้นพิเศษประมาณนี้บรรยากาศการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยศิลปากรยุคนั้นเป็นลักษณะการถกเถียงพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งปลุกไฟฝันของคนหนุ่มอย่างชำเรืองให้โชติช่วงเพราะนอกจากอาจารย์ศิลป์แล้วยังพรั่งพร้อมด้วยอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์อาจารย์พิมานมูลประมุขอาจารย์เขียนยิ้มสิริอาจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์อาจารย์สนั่นศิลากรอาจารย์สิทธิเดชแสงหิรันและอาจารย์แสวงสงมั่งมีซึ่งล้วนเป็นผู้มีฝีไม้ลายมือทางประติมากรรมชั้นเยี่ยมทั้งสิ้นครับเรียนกับอาจารย์ศิลป์นี้ท่านจะเข้มงวดมากนะแต่ถ้าใครไม่ขยันนี่จะเมินไม่ค่อยมองเลยจะให้รักงานให้ขยันทำงานจากการที่ชำเรืองวิเชียรเขตเป็นแบบปั้นให้แก่อาจารย์ศิลป์พีระศรีจึงได้เห็นวิธีการทำงานประติมากรรมของอาจารย์ศิลป์อย่างใกล้ชิดทั้งซึมซาบเทคนิคไม่ว่าจะเป็นการปั้นแปะปาดป้ายด้วยความคล่องแคล่วแต่กลมกลืนนุ่มนวลมั่นคงและมีพลังผนวกกับการสอนของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี
ได้กล่าวกับชำเรืองไว้ว่า นาย คนส่วนใหญ่ทำงานกันด้วยมือนะ หมายถึงคนส่วนใหญ่ทำงานศิลปะอย่างมีฝีมือ มีความรู้ แต่ไม่สื่อความคิดและจิตใจ ผลงานที่ได้จึงไม่ลึกซึ้งและเข้าถึงแก่นแท้ของศิลปะ จนเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้หันมาสร้างงานประติมากรรมของตนอย่างไม่ย่อท้อ เวลาที่ท่านอาจารย์สเก็ตผมก็เห็นสเก็ตท่านก็ชื่นชมนะชื่นชมคือท่านมีความเป็นตัวของท่านเองอ่ะคือในศิลปากรเนี่ยเราต่างคนต่างหาความเป็นตัวของตัวเอง โดยมีครูบาอาจารย์เป็นเหมือนกับปรมาจารย์ผู้ตัดสินทางเดินของเราอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนในกอในขอในคอนะเราต้องหาความเป็นตัวของเราเองตลอดเวลาเราก็จะดีในแนวทางของเราซึ่งเราก็ชอบใจแนวทางของอาจารย์ชำเรืองนะ หลังจบการศึกษาอนุปริญญาในปีพุทธศักราช 2495 ชำเรืองยังคงศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาประติมากรรมต่อไป และในปีพุทธศักราช 2497 อาจารย์ศิลป์ พีระศรีเล็งเห็นความสามารถของชำเรืองจึงให้ชำเรืองบรรจุเข้ารับราชการเป็นครูสอนที่โรงเรียนเตรียมมหาวิทยาลัยศิลปากรโดยไม่ต้องสอบคัดเลือก เรียนศิลปากร93 94 95ก็จบอนุปริญญาและเรียนปีที่ 4 96 จะศิลป์ก็97 จะศิลป์ก็บรรจุให้สอนเป็นอาจารย์สอน เนื่องจากอาจารย์ชำเรืองสนใจที่จะสร้างสรรค์งานประติมากรรมอย่างเต็มตัวจึงมิได้ศึกษาจนจบหลักสูตรระดับปริญญาตรีแต่ยังคงสอนศิลปะอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปีพุทธศักราช 2502 ต่อมาเมื่อโรงเรียนเตรียมมหาวิทยาลัยศิลปากรย้ายมาสังกัดกองหัตถศิลป์กรมศิลปากรและมหาวิทยาลัยศิลปากรต้องแยกไปสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับมหาวิทยาลัยอื่นๆอาจารย์ชำเรืองจึงขอโอนย้ายเข้ามาเป็นอาจารย์สอนในคณะจิตรกรรมและประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรกระทั่งในปีพุทธศักราช 2517 ได้โอนย้ายไปเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาประยุกต์ศิลปะศึกษาคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนับตั้งแต่นั้นอาจารย์ชำเรืองได้ใช้ชีวิตคู่ขนานระหว่างความเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์งานศิลปะกับความเป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดทางวิชาการมาโดยตลอดตอนที่ผมเป็นนักศึกษาคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์เดี๋ยวนี้เนี่ยฮะช่วงนั้นอาจารย์ชำเรืองเป็นอาจารย์แต่ยังเป็นอาจารย์ที่เรียกว่ายังหนุ่มแน่นแล้วก็อายุก็คงจะอ่อนแก่กับพวกผมไม่มากนักนะฮะขณะที่เราเรียนไปด้วยท่านก็ดูแลเราเพราะว่าช่วงที่เราเรียนนั้นท่านอาจารย์ศิลป์ยังมีชีวิตอยู่คอยแก้ความสงสัยให้เราหรืออธิบายคำพูดของอาจารย์ศิลป์ให้เราเข้าใจคล้ายๆว่าเป็นอาจารย์พี่เลี้ยงนะคอยให้ไฟกับนักศึกษาอีกทีไม่ให้พวกเราว้าเหวเนี่ยเราก็เรียนด้วยความสุขผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชำเรืองสมัยเรียนคณะประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรอาจารย์สอนว่าจะปั้นรูปคนหรือสัตว์เนี่ยให้เน้นวอลลุ่มแล้วก็ความชัดลึกไม่ใช่ปั้นแล้วดูไม่เหมือนรูปปั้นดูเหมือนก็เปี้ยออกมาถ้ารูปคนเนี่ยท่านจะสังเกตว่าหัวตาเนี่ยตรงกับปีกจมูกหางตาสูงกว่าหัวตาเล็กน้อยส่วนคอนั้นท่านบอกว่าต้องปั้นให้กลมไว้ก่อนแล้วก็เน้นกล้ามเนื้อที่ต้นคอทีหลังไม่งั้นปั้นออกมาแล้วคอจะไม่กลมเพราะเราไปเน้นที่กล้ามเนื้อคอซะส่วนใหญ่เมื่อฝึกฝีมือจนชำนาญทั้งในด้านความงามและความคิดชำเรืองจึงส่งผลงานเข้าประกวดศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 6 ในปีพุทธศักราช 2498 เป็นประติมากรรมรูปผู้หญิงและผู้ชายนอนคู่ไขว้กันขนาดเกือบเท่าคนจริง
ด้วยแนวคิดว่าผู้หญิงผู้ชายทั้งคู่เปรียบเหมือนชีวิตที่เหมือนเมฆลอยผ่านไปรุ่นแล้วรุ่นเล่าอาจารย์ศิลป์จึงตั้งชื่อผลงานให้ว่าเมฆแห่งชีวิตถ้าถามว่านายมีความคิดอะไร ผมก็เรียนว่าเหมือนชีวิตคนเราเหมือนเมฆแต่ละรุ่นละรุ่นเหมือนเมฆที่ผ่านไปผ่านมาชีวิตของคนเราแต่ละรุ่นแต่อาจารย์ศิลป์ก็เลยตั้งชื่อให้เมฆแห่งชีวิตในมูล่าออฟไลท์เขาก็ได้เหรียญเงินชิ้นแรกที่ทำนับจากผลงานเมฆแห่งชีวิตชำเรืองได้ค้นพบเอกลักษณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมของตนโดยทิ้งรายละเอียดกล้ามเนื้อจนเหลือเพียงรูปทรงและปริมาตรอันเรียบง่ายกลมกลึงประสานด้วยการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลด้วยโครงสร้างและเส้นสายอันอ่อนโยนของสรีระถ่ายทอดเป็นประติมากรรมชิ้นถัดมาที่ชื่อว่าคิดคำหนึ่งแล้วส่งผลงานเข้าประกวดศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 7 ในปีพุทธศักราช 2499 ซึ่งผลงานชิ้นนี้ได้รับรางวัลเกียรตินิยมอันดับ 3 เหรียญทองแดงผลงานของอาจารย์ชำเรืองที่โดดเด่นมากๆก็คือผลงานที่ชื่อว่าคิดคำหนึ่งอยู่ในท่าที่ผู้หญิงคุดคู้นะฮะเหมือนกับเรียกว่าถอดกระดูกออกไม่มีกระดูกละไม่มีกล้ามเนื้อแต่ว่าเป็นเหมือนกับมวลของเนื้อเฉยๆแต่ก็ยังสามารถมองเห็นเป็นรูปทรงของมนุษย์ผู้หญิงได้ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานที่ได้รับการสะสมโดยพิพิธภัณฑ์ของฟุกุโอกะที่เป็นพิพิธภัณฑ์ทางด้านศิลปะของเอเชียหลังจากได้เห็นงานด้วยเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นยังได้ดูงานชิ้นนี้ในพิพิธภัณฑ์ทำไมคนไทยเราจะไม่ได้ดูด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ผมได้มีโอกาสสะสมงานชิ้นนี้มาอยู่ในคอลเลกชันของศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นชิ้นในกลุ่มแรกๆที่ท่านได้ลดทอนกล้ามเนื้อลงนะฮะให้มีความชิ้นงานที่มีความกลมกลืนมากขึ้นเป็นหนึ่งในงานชิ้นสำคัญที่จะก่อนเข้าสู่ประติมากรรมนามธรรมของอาจารย์ชำเรืองผลงานประติมากรรมของอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตแบ่งออกเป็น3ช่วงคือช่วงที่1แบบเหมือนจริงเน้นกายวิภาคของมนุษย์เป็นหลักช่วงที่2แบบสัญลักษณ์นิยมที่มาจากแนวคิดทางด้านศาสนาและแนวคิดที่สัมพันธ์กับธรรมชาติความงามกลมกลึงของพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยตราตรึงอยู่ในจิตใจของอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตท้ายที่สุดได้ตัดทอนกายวิภาคของมนุษย์ทั้งหมดให้เหลือเพียงรูปทรงและปริมาตรเท่านั้นทำให้เกิดการรังสรรค์งานประติมากรรมและต่อเนื่องมาถึงงานในช่วงหลังแบบนามธรรมซึ่งลดทอนรายละเอียดของรูปทรงอันเหมือนจริงเพื่อสร้างสรรค์รูปทรงขึ้นใหม่ในรูปแบบของตนเองเป็นเอกลักษณ์หากแรงบันดาลใจย่อมไม่ใช่การลอกเลียนแต่คือการกลืนกลายให้เรียบง่ายและลงตัวพอเราสัมผัสเราทราบซึ้งอะไรเราก็เอาจุดนั้นมาทำก็คือไม่ได้ยึดว่าจะทำรูปโน้นรูปนี้หรือสไตล์โน้นสไตล์นี้ไม่ได้ยึดแบบสไตล์รูปแบบยึดถือความประทับใจความซาบซึ้งของเราที่มีต่ออะไรก็อย่างของเราโบราณที่มีชื่อสวยพุทธรูปใช่ไหมแล้วก็บางทีก็ได้ความคิดจากความเรียบง่ายของพุทธรูปสมัยสุโขทัยก็ดึงเอาจุดนั้นมาสร้างสรรค์แล้วก็ดูดซึมเอาความงามความสงบความมีชีวิตมาจากธรรมชาติมันจะซึมในตัวเราโดยไม่รู้สึกตัวเก็บความงามความบริสุทธิ์ความลึกลับความสวยงามจากธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงจากทรัพย์สินต่างๆแน่นอนงานศิลปะส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากธรรมชาติเพราะถ้าเราไม่พบเห็นสิ่งอะไรมาเราจะมาสร้างสรรค์ขึ้นโดยลอยก็คงไม่ประสบความสำเร็จธรรมชาติเป็นความงามแม่บทใหญ่ที่ให้ความคิดสร้างสรรค์โดยหลักการแล้วเนี่ยเราก็รู้เหมือนกันอยู่ว่าอะไรมันจะดีเท่าธรรมชาติไม่มีแล้วธรรมชาติคือครูของเราแต่เพียงแต่ว่าเราจะเอาอะไรนะอย่างบางท่านอาจจะเอาดอกไม้ต้นไม้นะก้อนหิน
เหมือนอย่างผมเนี่ยผมเห็นงานอาจารย์ชำเลืองแล้วผมมีทางออกผมหลายอย่างว่าความคิดเราไม่อุดตันหรอกมาดูอาจารย์ชำเลืองเป็นตัวอย่างนะงานท่านอาศัยไปกับธรรมชาติแต่ว่าเป็นตัวของท่านเองอันนี้ซึ่งช่างปั้นหายากไม่ใช่ก๊อปปี้ธรรมชาตินะแต่ไปลึกกว่าธรรมชาติแล้วก็มั่นคง หลายเดือนหรือนับปีที่อาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตสร้างสรรค์งานประติมากรรมชิ้นหนึ่งโดยตั้งต้นจากมโนภาพและจินตนาการแล้วร่างลงบนกระดาษก่อนวาดแบบง่ายๆเพื่อให้เห็นโครงสร้างภายในก่อนทำการปั้นก็ต้องเริ่มมาจากที่มาของความคิดก่อนพอมีไอเดียความคิดประทับใจแล้วก็มาสเก็ตดินสอเล็กๆนิดเดียวแล้วก็มาสเก็ตดินเล็กๆดูสเก็ตดินพอสมควรแล้วก็ปรับปรุงแต่ละด้านแต่ละส่วนให้ลงตัวจนเห็นว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วจากสเก็ตเล็กๆแล้วถึงมาขยายใหญ่อีกทีต่อมาจึงขึ้นรูปด้วยดินเหนียวหรือดินน้ำมันโดยอาจารย์ชำเรืองจะทำงานเองทุกขั้นตอนเพราะมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคการปั้นหล่อเป็นพิเศษตั้งแต่การปั้นดินการทำแม่พิมพ์แล้วเข้าสู่กระบวนการหล่อโลหะควบคุมการทำงานของช่างและสำคัญที่สุดคือการควบคุมการผสมโลหะบรอนซ์ที่ใช้หล่อผลงานในขณะนั้นผมเป็นหัวหน้าโรงหล่อของกรมศิลปากรอยู่เนี่ยท่านก็มาปรึกษาผมว่าท่านอยากจะทำโรงหล่อโลหะเล็กๆของท่านเองท่านไม่อยากจะหิ้วงานของท่านเนี่ยไปจ้างบ้านนู้นบ้านนี้ทำเพราะว่าท่านดูแลต้นแบบท่านลำบากผมก็เห็นดีด้วยกับท่านนะว่าอาจารย์น่าจะทำเพราะว่าโดยหลักการของมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วเนี่ยการจะเป็นช่างปั้นต้องหล่อโลหะเป็นด้วยเพราะว่าไม่งั้นเราจะเอาปูนพัตเตอร์อย่างเดียวเนี่ยคนที่เขาอยากได้ไปเขาไม่เอาหรอกเพราะมันไม่ใช่ถาวรวัตถุถ้าเราสามารถหล่อเป็นบรอนซ์หรือเป็นบราสเป็นทองเหลืองหรือเป็นเงินหรือเป็นทองคำได้เนี่ยเมื่อมันเป็นโลหะแล้วเนี่ยมันสามารถจะช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ในฐานะที่ว่าช่างปั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเงี้ยนะบนวิถีประติมากรรมของอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตยังคงทอดยาวจากรุ่นสู่รุ่นจากต้นทางสู่ปัจจุบันเพื่อถ่ายทอดคุณค่าทางสุนทรียภาพและความคิดเพื่อจันลงใจให้แก่โลกศิลปะสร้างสรรค์ขั้นสูงจึงไม่ใช่ภาพที่สร้างขึ้นเพียงเพื่อให้เหมือนจริงเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญคือความคิดความรู้สึกอันลึกซึ้งที่ถ่ายทอดออกมาให้ผู้สัมผัสได้รับรู้ถึงคุณค่าอันไม่ใช่แค่มองเห็นได้ด้วยตาหากเนื้อหาที่ส่งต่อต้องมากพอที่จะยกระดับจิตใจของผู้คนให้สูงขึ้นนี่คือปรัชญาแห่งศิลปะของอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตประติมากรนามธรรมคนแรกของไทยศิลปะแบบนามธรรมนั้นต้องอาศัยพื้นฐานของทฤษฎีศิลปะที่มีความเข้าใจเรื่องรูปทรงโครงสร้างและปริมาตรอย่างท่องแท้เสียก่อนจึงจะคลี่คลายไปสู่รูปทรงแบบนามธรรมได้งานศิลปะนั้นอาศัยฝีมือเทคนิคความรู้อย่างเดียวไม่พอศิลปะชั้นสูงต้องมีทั้งรูปแบบสุนทรียภาพจิตใจและอารมณ์ผสมผสานเข้าด้วยกันการดูงานศิลปะโดยเฉพาะงานสร้างสรรค์ของอาจารย์ใหญ่ๆอย่างเนี้ยก็ท่านก็ต้องทำสมาธิจิตให้ดีแล้วก็ท่านก็จะเห็นว่าที่ท่านรวบรวมไว้ในงานประติมากรรมนั้นน่ะมันสงบและก็เป็นผลดีมากกว่าผลเสียที่คนไปดูแล้วบอกร้องยี่อะไรเงี้ยนะอย่างศิลปะสมัยใหม่ซึ่งใช้เศษนู่นเศษนี่อะไรมาเนี่ยมันไม่สร้างความบันดาลใจเท่าผลงานของท่านอาจารย์ชำเลืองและอาจารย์
ท่านอื่นๆที่เป็นปรมาจารย์เป็นเสาหลักของแผ่นดินมาจนทุกวันนี้ด้วยนะครับในช่วงที่อาจารย์ยังใช้รูปทรงของคนอยู่นะครับแล้วก็แต่ว่าทำในลักษณะที่เป็นลักษณะเรียบง่ายแล้วเนี่ยรูปชื่อสงบเนี่ยเป็นรูปทรงที่ผมมีความประทับใจมากเป็นรูปของผู้หญิงนะครับยืนอยู่นะครับเส้นผมเนี่ยแทนที่จะอยู่แค่ศีรษะเนี่ยนะครับอาจารย์กับลากเส้นผมเนี่ยลงมาถึงพื้นนะครับซึ่งมันเป็นการสื่อความหมายว่าเส้นโค้งตรงที่เป็นผมเนี่ยมันให้ความรู้สึกในความสงบนิ่งในความงดงามซึ่งผมดูแล้วผมมีความประทับใจในงานชิ้นนี้มากนะครับอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอาจารย์เนี่ยหลุดจากการใช้คนเนี่ยเป็นข้อมูลในการสร้างสรรค์งานแล้วการสร้างสรรค์ศิลปะแบบนามธรรมจึงเป็นการคลี่คลายหรือพัฒนารูปแบบและถ่ายทอดกระบวนการทางความคิดของประติมากรรมในระดับสูงซึ่งอาจารย์จำเรืองวิเชียรเขตยึดถือเป็นหลักคิดในการสร้างสรรค์ประติมากรรมเสมอมาอยู่ๆไม่ใช่อาจารย์จะสามารถสร้างงานนามธรรมขึ้นเลยแต่ว่าด้วยข้อมูลของความรู้ความเข้าใจในพื้นฐานของการเรียนรูปทรงของคนผสมผสานกับเรื่องของเส้นเรื่องของปริมาตรและรูปทรงเนี่ยค่อยๆพัฒนามาจนกระทั่งทิ้งความเป็นคนความเหมือนจริงออกไปให้เหลือแต่รูปทรงที่เป็นความรู้สึกแท้ๆซึ่งเป็นรูปทรงในทางนามธรรมนะครับเช่นอาจจะมีเมฆแห่งชีวิตหรือว่ารูปความสงบที่เป็นรูปผู้หญิงยืนเรียบๆอะไรเงี้ยนะครับการเน้นความรู้สึกของอาจารย์โดยใช้รูปคนที่เรียบง่ายเป็นหลักต่อมาผลงานประติมากรรมชื่อกลุ่มของอาจารย์จำเรืองวิเชียรเขตได้รับรางวัลเกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทองในนิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่16ปีพุทธศักราช 2508 ซึ่งประติมากรรมชื่อกลุ่มได้สร้างความตื่นเต้นให้แก่วงการศิลปะร่วมสมัยในขณะนั้นเป็นอย่างยิ่งเพราะเรียกได้ว่าเป็นประติมากรรมแบบนามธรรมที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทยถือเป็นผลงานประติมากรรมนามธรรมชิ้นที่ทรงอิทธิพลซึ่งทำให้ศิลปินในรุ่นนั้นได้เรียนรู้และสร้างสรรค์ผลงานออกสู่ด้านประติมากรรมนามธรรมสืบต่อมาตราบจนปัจจุบันพอจะเรียบง่ายมาพอควรแล้วก็คลี่คลายไปถึงนามธรรมรูปที่นามธรรมนั่นก็จริงก็ได้ความคิดจากไปพานักศึกษาไปเขียนรูปทะเลที่ประจวบขึ้นมันซ้อนกันแรงมากเคิร์ฟสวยมากก็เลยเอาได้เคิร์ฟของขึ้นมาทำเป็นรูปปั้นรูปนั้นแล้วก็จากหน้าผาภูกระดึงด้วยไปเทียบปีนั้นไปเทียบภูกระดึงผาทรายภูกระดึงเราเห็นหน้าผาสูงชันตะงานนะผมก็เลยมาเป็นขึ้นทั้งหมดรวมกันเป็น10 ฟิกเกอร์รอบๆนะเป็นคลื่นรอบๆแต่เป็นทางตั้งท่านได้เป็นผู้นำที่มีความชัดเจนมากๆในการนำเอาศิลปะนามธรรมเข้ามาในงานประติมากรรมนะฮะแล้วท่านยังเป็นท่านแรกนะฮะที่ได้รับความสำเร็จในการที่สร้างงานประติมากรรมนามธรรมแล้วก็ได้รับรางวัลศิลปกรรมแห่งชาติเหรียญทองในปี 2508 ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการปักหมุดสำคัญครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ประติมากรรมไทยแล้วก็ศิลปะนามธรรมในสังคมไทยแล้วก็จากนั้นเนี่ยศิลปะในเชิงนามธรรมประติมากรรมในเชิงนามธรรมก็เจริญงอกงามในสังคมไทยจนถึงทุกวันนี้ครับชำเรืองวิเชียรเขตยังได้รังสรรค์ผลงานประติมากรรมนามธรรมอันโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ขึ้นชื่อว่ามวลซึ่งได้รับรางวัลเกียรตินิยมอันดับ2เหรียญเงินในงานนิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่17ปีพุทธศักราช 2510 ส่วนในงานที่นามธรรมก็คือรูปชื่อมวลเป็นรูปที่อาจารย์เคยพูดว่าอาจารย์เนี่ยได้รับความบันดาลใจจากคลื่นในทะเลแล้วก็เห็นคลื่นที่มันทยอยมา
กระทบฝั่งเป็นคลื่นที่มันเรียบๆนะฮะซึ่งเป็นความงามในลักษณะที่เป็นความอ่อนโยนแล้วอาจารย์ก็เอารูปทรงความนุ่มนวลของคลื่นตรงนั้นเนี่ยเอามาสร้างเป็นรูปทรงใช้เส้นใช้ปริมาตรที่นุ่มนวลเนี่ยมาเป็นตัวสร้างสรรค์งานได้อย่างดีชำเรืองวิเชียรเขตยังคงแน่วแน่และมั่นคงในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมอย่างต่อเนื่องเช่นผลงานประติมากรรมชื่อส่วนโค้งโดยออกแบบแล้วสร้างรูปทรงจินตนาการจากความรู้สึกถึงส่วนโค้งซึ่งเป็นการให้ความสำคัญกับพื้นที่ว่างด้านในและนอกรูปทรงเพื่อขับเน้นความรู้สึกเคลื่อนไหวและการเติบโตของสรรพสิ่งในธรรมชาติตัวชิ้นงานเนี่ยในอดีตอาจารย์ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวคนที่ตัดทอนแล้วนะงานส่วนโค้งเนี่ยก็เป็นชิ้นหนึ่งที่ตัดทอนออกไปมากถ้าดูดีๆเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับเรือนร่างของมนุษย์ที่เป็นร่างกายนะครับเฉพาะส่วนของลำตัวที่ไม่มีหัวไม่มีแขนไม่มีขาแล้วแต่ตัดทอนลงไปให้เห็นเฉพาะธาตุทั้งสิ่งที่มันเน้นชัดๆขึ้นมาตัวชิ้นงานเลยบอกภาษาทางความงามเนี่ยเกี่ยวข้องกับภาษาทางประติมากรรมแท้ๆไม่ได้มีเรื่องราวมาเล่าเป็นเรื่องให้เราได้ดูและฟังกันทำให้เราเห็นเฉพาะร่างกายที่แกต้องการนำเสนอครับผมดูในงานประติมากรรมของท่านแล้วท่านจะตัดไอ้พวกหยุมหยิมเนี่ยออกแล้วความปิติต่างๆที่ท่านใส่ลงไปในประติมากรรมของท่านนะมันมีวิญญาณมันมีพลังจากมือท่านเนี่ยนะอย่างงานเส้นดิ่งของท่านเงี้ยหรืองานเคิร์ฟต่างๆซึ่งเป็นรูปนูดไกลๆเงี้ยนะเป็นคอมโพสิชันไกลๆอันนั้นก็ให้ความคิดเราว่าเราต้องกล้าแสดงออกในเรื่องเส้นสายเพราะเส้นเนี่ยมันเป็นชีวิตงานที่ไม่มีชีวิตคืองานตายเนี่ยอาจารย์ศิลป์กลัวมากคือมาสวยจริงแต่ว่าไม่มีชีวิตอันเนี้ยช่างปั้นถือมากเลยว่าทำแล้วไม่มีชีวิตเนี่ยใครก็ตามที่อาจารย์ศิลป์บอกว่างานนายไม่มีชีวิตเนี่ยงานนายเป็นข้าวเย็นไปหน่อยเนี่ยคือรสนิยมทางศิลปะที่อาจารย์ให้ไว้ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กๆคือความกล้าการแสดงออกที่ใหญ่โตนะซึ่งรูปทรงของอาจารย์ชำเลืองนั้นระทึกใจผมมากตลอดชีวิตของการทำงานศิลปะอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตไม่ได้หยุดนิ่งที่จะพัฒนาผลงานโดยความภาคเพียรและอดทนขณะที่ศิลปินหลายคนย่อท้อแล้วหันหลังไปทำงานทางด้านอื่นแต่อาจารย์ชำเรืองยังคงมุ่งมั่นทำงานประติมากรรมที่เขารักอย่างต่อเนื่องในปี 2514 เนี่ยเป็นชิ้นงานที่พูดถึงเรื่อง Family คือครอบครัวของอาจารย์นะฮะเป็นศิลปะนามธรรมที่เหมือนกับมีมือที่รัดเป็นวงกลมนะฮะแล้วก็มีเหมือนหัวกลมๆ2หัวเนี่ยอยู่ในนั้นนะฮะตอนนั้นเป็นช่วงที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้มีลูกขึ้นมานะฮะต่อมาปีพุทธศักราช 2537 อาจารย์ชำเรืองได้ออกแบบผลงานประติมากรรมชื่อสุญญตาความว่างซึ่งแฝงเร้นความหมายของสาระและเนื้อหาแห่งชีวิตไว้โดยได้นำมาสู่การออกแบบรูปทรงวงกลมเป็นรูปทรงนามธรรมบริสุทธิ์ที่สื่อความหมายในเชิงพุทธศาสนาแทนความหมายของความว่างและการหมุนเวียนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตามหลักพุทธปรัชญาหลายๆชิ้นของอาจารย์ชำเลืองเนี่ยจะมีลักษณะการสร้างพื้นผิวแบบผิวเรียบตึงมันวาวนะครับแต่งานชิ้นเนี่ยท่านสร้างพื้นผิวที่ขรุขระแล้วก็ทำให้เอาท์ไลน์เกิดความไม่ชัดเจนปั้นจากดินเพิ่มพอกไปทีละจุดนะครับจนเต็มของรูปทรงทั้งหมดนะครับซึ่งลักษณะการมองเห็นรูปทรงที่พร่ามัวที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดลักษณะของแนวแบบพุทธปรัชญาได้สุญญตาคือความว่างของจิตพระอรหันต์ที่หมดจดจากกิเลสหลายสิบปีที่อาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตแน่วแน่ต่อการสร้างสรรค์งานประติมากรรมรวมทั้งผลงานที่ได้รับรางวัลจำนวนมาก
ย่อมสะท้อนให้เห็นว่า ศิลปินเป็นผู้สร้างสรรค์ศิลปะเพื่อจะลงความงดงามให้แก่โลกอย่างแท้จริง คนส่วนใหญ่จะคิดว่าปั้นเนี่ยโอกาสที่จะแสดงออกลำบากมาก เพราะงานปั้นต้องใช้สถานที่สิ่งแวดล้อมที่ดีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาแล้วต้องทำงานหนัก อันนี้ฮะที่เป็นอุปสรรคที่คนไม่ค่อยอยากมาเรียนปั้น คือสุขภาพไม่ดี และอย่างที่ทำงานปั้นเนี่ยหาลำบากมากในสมัยนั้นซึ่งเรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยนะถ้าไม่ทำที่มหาวิทยาลัยแล้วที่บ้านคงทำไม่ได้นะก็เลยดูจากอาจารย์ชำเลืองนี่เป็นตัวอย่าง หลังจากอาจารย์ชำเลืองท่านได้ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นผู้ริเริ่มในการสร้างรูปทรงแบบฟอร์มาลิสต์หรือนามธรรมเรียกว่าได้เป็นผู้นำและก็ทรงอิทธิพลกับลูกศิษย์หรือรุ่นน้องศิลปินในยุคนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับการพัฒนาของรูปทรงก็มีศิลปินหลายๆท่านประติมากรหลายๆท่านสร้างรูปทรงแนวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นอาจารย์อินสนมุ่งสามนะครับในการใช้รูปทรงเรขาคณิตนะครับ geometric form ในการสร้างรูปทรงที่เกิดจินตนาการหรือผลงานที่ใช้รูปทรง organic form ของอาจารย์นนทิวัฒน์จันทนพลินนะครับที่มีความเรียบเต่งตึงนะครับแล้วก็ความกลมกลืนแล้วก็มีเอกภาพในตัวเองนะครับหรือผลงานของอาจารย์วิชัยสิทธิรัตน์นะครับในการใช้รูปทรง geometric form นะครับในการสร้างรูปทรงเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งงานของอาจารย์เขมรัตน์กองสุขนะครับที่มีการผสมผสานระหว่างรูปทรง geometric form กับรูปทรง organic form นะครับคือรูปทรงที่เป็นเรขาคณิตกับรูปทรงอินทรีย์นะครับซึ่งผสมกันนะครับให้เกิดความกลมกลืนแล้วก็เกิดความสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าเป็นคุณูปการอย่างหนึ่งที่เกิดจากผลงานของอาจารย์ชำเลืองท่านได้เป็นผู้นำในอดีต นอกจากนั้นอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตยังสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมกับสิ่งแวดล้อมทั้งด้านในอาคารและด้านนอกอาคารให้แก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชนไว้เป็นจำนวนมากรวมถึงมีผลงานประติมากรรมร่วมสมัยจัดแสดงที่ศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพร่วมกับประติมากรชั้นครูและประติมากรร่วมสมัยอีกหลายท่านพื้นที่ในการแสดงออกทางประติมากรรมเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำให้เปิดกว้างไม่จำเป็นว่าคนดูงานประติมากรรมจะต้องมาดูที่หอศิลป์ละมันยังมีพื้นที่อื่นๆที่ปัจจุบันก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยเหมือนกับสับสนมากขึ้นมีโครงการแสดงงานนอกสถานที่หรือประกอบกับเมืองประกอบสถาปัตยกรรมหรือสวนสาธารณะที่มีมากขึ้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้คนในสังคมเริ่มเข้าใจว่าประติมากรรมเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะและศิลปะมีประโยชน์กับคนในสังคมอย่างไรแต่ก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่นะครับที่ยังไม่ได้ส่งทอดองค์ความรู้ทั้งหมดให้ประชาชนทราบในเท่าๆกันมันเลยมีกลุ่มของคนที่เข้าใจมากเข้าใจน้อยและไม่เข้าใจยังอยู่ในสังคมของเราปีพุทธศักราช 2549 อาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตเป็นหนึ่งใน 20 ศิลปินที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อร่วมสร้างสรรค์ประติมากรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับติดตั้งภายในบริเวณงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2549 ผลงานประติมากรรมของอาจารย์ชำเรืองมีชื่อว่ารวมพลังสร้างสรรค์ซึ่งมีแนวคิดหลักคือการรวมพลังสู่ความเจริญก้าวหน้าประสานเพื่อความปรองดองจงรักภักดีและสามัคคีก็แนวคิดมาจากคนที่มั่นคงยืนหยัดต่อสู้กับชีวิตมวลน้ำบริสุทธิ์นี่ก็บนรอดเขาทำการจิตกับน้ำใช่ไหมก็เลยเอาเคลือบของแทนมวลน้ำเคลือบที่เคลื่อนไหวแทนมวลน้ำบริสุทธิ์มาทำเป็นองค์ประกอบทั้งจากน้ำที่เราใส่เป็นเมฆก็เป็นเมฆก็เมฆตรงมาเป็นฝนมาเป็นแทนมวลน้ำบริสุทธิ์ที่เคลื่อนไหวเพราะงานของอาจารย์หลายชิ้นเนี่ยอยู่ที่
ตัวอาคาร ตัวสิ่งแวดล้อมภายนอกเยอะมากชิ้นงานที่อยู่แบงค์ชาติก็เป็นงานที่ท่านได้แรงบันดาลใจจากชิ้นก่อนๆแล้วก็พัฒนาต่อมีลักษณะเดียวกับประติมากรรมกลุ่มนะครับแต่ว่ามีการขยายความสูงขึ้นแล้วก็ใหญ่โตมากชิ้นงานนี้ประกอบกับสถาปัตยกรรมได้อย่างลงตัวมากเพียงแต่เสียดายนิดนึงว่าคนทั่วไปไม่ได้เห็นมีภายในอาคารที่ทำงานที่ไทยพวกนั้นชื่อกลุ่มชื่อกรุ๊ปก็พัฒนาการไปจากรูปที่ได้เหรียญทองนำทำเมื่อ 08ที่ขยายใหญ่ปรับเป็น5 เคิร์ฟ 5 ช่วงเพราะที่ได้เหรียญทองมัน3 เคิร์ฟ 3 ส่วนที่แบงค์ชาติปรับเป็นเพราะมันสูงมาก12 เมตร 57 เซนก็แนวความคิดก็รวมกลุ่มเคลื่อนไหวสู่ความมั่นคงความดีงามความบริสุทธิ์ความดีงามศิลปะได้ร้อยรัดความผูกพันของครอบครัววิเชียรเขตให้แนบแน่นยิ่งขึ้นนับตั้งแต่หัวหน้าครอบครัวอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตและคู่ชีวิตสาวภาวิเชียรเขตประติมากรหญิงอาวุโสเจ้าของรางวัลบุคคลดีเด่นทางวัฒนธรรมสาขาศิลปะสาขาทัศนศิลป์ทางด้านประติมากรรมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขณะที่ลูกชายทั้ง3 คนคือยานพลวิเชียรเขตได้สืบทอดการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมแนวนามธรรมที่แฝงปรัชญาความหมายส่วนนิธิและนาทีวิเชียรเขตก็รังสรรค์ผลงานจิตรกรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอจนกล่าวได้ว่าครอบครัววิเชียรเขตนั้นเป็นครอบครัวศิลปินโดยแท้ศูนย์ศิลปกรรมวิเชียรเขตก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2517 โดยขยับขยายจากบ้านและห้องทำงานจนกลายเป็นห้องแสดงผลงานศิลปะของครอบครัววิเชียรเขตศิลปะของครอบครัววิเชียรเขตแสดงให้เห็นถึงความมีอิสระในการสร้างสรรค์ไม่ได้ตีกรอบล้อมความคิดความเชื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันจึงเกิดแนวคิดเฉพาะตัวอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนอย่างชัดเจนนอกเหนือจากการจัดแสดงผลงานศิลปะศูนย์ศิลปกรรมวิเชียรเขตยังได้เปิดเป็นห้องเรียนสอนการปั้นขึ้นทุกวันอาทิตย์และต่อยอดกิจกรรมศิลปะที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่องก็ที่บ้านเราทำงานศิลปะมันก็ตรงกันอยู่แล้วนะนั่นบางทีนักศึกษาวิทยาเขตพ่อช่างวิทยาเขตคลอง 6บางทีขอเข้ามาเยี่ยมชมมาเป็นชุดก็มีฮะก็ติดต่อมาก่อนนะเคยมาเยี่ยมชมทีละ40 กว่าคนก็มีจากความรักในศิลปะเช่นเดียวกันทำให้ครอบครัววิเชียรเขตพร้อมก้าวเดินไปสู่จุดหมายปลายทางร่วมกันนั่นคือการทำงานศิลปะเพื่อสังคมและจะลงจิตใจมนุษย์ให้งดงามบริสุทธิ์สืบต่อไปถึงแม้ว่าปีนี้ท่านจะอายุ80 กว่าแล้วแต่ท่านยังขยันแข็งแรงทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอความที่ท่านเป็นคนขยันทำให้ท่านไม่อยู่เฉยคิดทำนู่นทำนี่ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปินหรือประติมากรในยุคตั้งแต่ในยุคอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ๆที่ยังทำงานอยู่แล้วก็มองเห็นสิ่งที่เดินทางต่อไปข้างหน้าว่าเรามีครูบาอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างแล้วก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำงานอย่างไม่หยุดยั้งนะครับแล้วก็มีการพัฒนาการของงานอย่างสม่ำเสมอแม้ท่านจะอายุถึง80 ปีแล้วก็ตามนะครับก็ยังมีการทำงานแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังนะครับณวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตเป็นประติมากรชั้นเยี่ยมคนหนึ่งของเมืองไทยที่สามารถก้าวข้ามเขตแดนของยุคสมัยสั่งสมผลงานจนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับจากทั้งศิลปินรุ่นเก่าและศิลปินรุ่นใหม่ซึ่งน้อยคนนักที่จะทำเช่นนี้ได้เวลาท่านปั้นท่านไม่แคร์ว่างานเนี่ยจะมีผู้ซื้อหรือไม่ซื้อใครชอบหรือไม่ชอบ
ท่านยึดแนวของท่านอย่างนี้มาตั้งแต่แรก ต้องมีวิถีทางเป็นของตัวเองนะไม่ต้องไปลอกแบบใคร แต่ว่าสร้างสรรค์งานไปเรื่อยๆจนเป็นตัวของตัวเองคืออาจารย์ชำเลืองเนี่ยนะอันนี้ฮะเป็นลักษณะที่ดีของประติมากรซึ่งผมประทับใจมากนะมีไม่กี่ท่านหรอกที่เป็นครูจริงๆแล้วก็เกิดมาเพื่อเป็นช่างปั้นจริงๆอย่างอาจารย์ ตอนก่อนนี่ก็อายุก็มากแล้ว80 กว่าแล้วก็ทำตามความประทับใจที่มีแต่ละวันนะก็แล้วแต่บอกเกิดของความคิดความประทับใจบางทีก็อาจจะกลับมาทำจากฟิกเกอร์ก็ได้จากคนก็ได้หรือจากแนวคิดจากความคิดทางอุดมคติก็ได้ครับก็ไม่ยึดติดว่ารูปแบบหนึ่งรูปแบบใดแล้วแต่ความประทับใจจะมาแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนี่แล้วแต่อะไรที่เป็นแก่นสาระที่เราต้องการ จากคุณูปการในการถ่ายทอดความรู้สู่อนุชนรุ่นหลังและการทำงานศิลปะเพื่อสังคมมาเป็นเวลาอันยาวนานและยังเป็นเสาหลักสำคัญในด้านประติมากรรมนามธรรมของวงการศิลปะไทยทั้งยังดำรงชีวิตและสร้างสรรค์ศิลปะอย่างเรียบง่ายด้วยคุณธรรมและจริยธรรมถือเป็นตัวอย่างอันดียิ่งแก่ศิลปินและอนุชนรุ่นหลังเวลาที่ท่านอยากจะเพ้นนะท่านก็เพ้นท่านทำหลายอย่างในขณะที่ท่านไม่รู้สึกเบื่อหน่ายนะท่านทำงานของท่านเนี่ยจากอีกแบบหนึ่งท่านก็หาแรงบันดาลใจตัวชิ้นงานเองแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าอะไรดีจริยวัตรของอาจารย์เองที่สั่งสมในการทำงานประติมากรรมมาเนี่ยเป็นครูที่ใหญ่มากยิ่งใหญ่คนหนึ่งของวงการบ้านเราเลยนะฮะเพราะว่าภาษาที่แกใช้พูดจากับเรารวมทั้งภาษาในงานประติมากรรมของแกเนี่ยมันเป็นภาษาเดียวกันตัวชิ้นงานหลายๆชิ้นเป็นเหมือนหนังสือที่พูดเกี่ยวข้องกับประวัติทางประติมากรรมของไทยเองแล้วก็ประติมากรของไทยเองนะครับสื่อสารและส่งต่อเป็นองค์ความรู้ถ่ายทอดมากับรุ่นอาจารย์ผมรุ่นผมแล้วรุ่นลูกศิษย์ต่อไปก็ไม่แปลกอะไรเลยนะฮะที่ผลงานของอาจารย์จะเป็นทำให้คนในวงการเคารพเป็นครูช่างทำประติมากรรมคนหนึ่งของประเทศไทยเลยครับในปีพุทธศักราช 2548 อาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตได้รับการยกย่องจากมหาวิทยาลัยศิลปากรให้ได้รับปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาประติมากรรมแต่เกียรติคุณที่ยิ่งใหญ่และนำความภาคภูมิใจมาให้อาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตยิ่งไปกว่านั้นคือการได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประติมากรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ก็เป็นเกียรติพิเศษที่เราได้รับยกย่องนะเราก็รักขยันขันแข็งทุ่มเททำงานมาติดต่อกันมายาวพอสมควรเหมือนกันนะครับพบความสำเร็จอันนี้บนวิถีประติมากรรมของอาจารย์ชำเรืองวิเชียรเขตยังคงทอดยาวจากรุ่นสู่รุ่นจากต้นทางสู่ปัจจุบันเพื่อถ่ายทอดคุณค่าทางสุนทรียภาพและความคิดเพื่อจันลงใจให้แก่โลกก่อให้เกิดความสุขสงบขึ้นในจิตใจและเป็นพลังในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะต่อไปตราบนานเท่านานสมควรค่าแก่นามประติมากรนามธรรมคนแรกของไทย